ไม่ได้เจอกันมาหลายวันคิดถึงกันใช่ไหมตู้ต่อไปเป็นตัวมอร์กาน่าตัวนี้เก่งหรือเปล่าควรจัดไว้หรือไม่แล้วมีหน้าที่สำคัญยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในตัวมอร์กาน่าเนี่ยมันก็จะเข้าเป็นตู้ต่อไปแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าตัวละครนี้มันเก่งหรือเปล่ามันสำคัญไหมเราจะได้เก็บเพชรไว้ให้น้องได้แล้วก็จะได้ปั้นน้องบ้างซึ่งตัวละครมันเนี่ยหน้าที่หลักๆเลยจะเป็นตัวคล้ายกับวิเวียนนะครับเป็นตัวสายบัฟดาเมจนั่นเองในตรงนี้ตัววิเวียนเนี่ยผมเคยทำคลิปไปตั้งแต่ช่วงแรกๆและก็มีโดนดราม่าไปบ้างที่เอาไปเปรียบเทียบกับตัวซิลลัสซัส ในเรื่องความสำคัญตอนนั้นนะครับที่มันยังแสดงผลได้ไม่เต็มที่เนี่ยคุณผู้ชมก็มีบอกกันบ้างว่าเฮ้ยมันจะสำคัญกว่าตัวฮิลได้ไงหลังๆมาคุณผู้ชมน่าจะรู้นะว่าตัวฮิลเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับมันสำคัญที่ตัวการบัฟดาเมจอะไรแบบนี้ดังนั้นตัวไหนที่มีการบัฟดาเมจได้ในตัวซัพพอร์ตเนี่ยบอกเลยว่าตัวนั้นสำคัญแล้วก็เก่งแน่นอนนะครับให้เข้าใจไว้แบบนี้เลย เพราะตัวละครที่ซับดาเมจได้แบบจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวหนึ่งมีวิเวียนนะครับตัวอื่นก็เป็นซับดาเมจทีละนิดทีละนิดอะไรแบบนี้แต่วิเวียนนี่ซับดาเมจแบบเบิ่มๆและตัวที่2ที่จะซับดาเมจได้แบบเบิ่มๆเนี่ยก็จะเป็นมอร์กาน่านะครับจะเป็นตัวละครธาตุไฟบวกกับธาตุมืดในตัวคนที่เล่นธาตุมังกรไฟนะครับสำหรับตัวละครมันเนี่ยเมื่อมันมีการผสมธาตุนะครับมันก็จะมีการ บวกในการบูสต์ดาเมจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตราครินะครับที่มันจะเพิ่มให้เลยและก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของดาเมจคริเพิ่มทั้งทีมเหมือนกันและก็จะมีการเพิ่มในส่วนของโจมตีซึ่งมันเป็นการบูสต์ดาเมจเลยเฉพาะนะครับก็คือแบบว่าติดคริง่ายขึ้นและก็ดาเมจคริแรงขึ้นแล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีให้ตีแรงขึ้นอะไรแบบนี้นี่เองดังนั้นมันบูสต์3หัวข้อหลักๆนี้ และในตัวมันเนี่ยจะต่างกับวิเวียนตรงที่วิเวียนนั้นหาโจมตีให้ตัววิเวียนเยอะวิเวียนไปขี่หัวเนี่ยกับตัวอะไรที่เป็นสายดาเมจก็ได้เนี่ยเมื่อวิเวียนมันมีพลังโจมตีสูงเวลาไปขี่ตัวนั้นๆนะครับก็จะตีแรงขึ้นแน่ๆแต่ตัวของมอร์กาน่าจะต่างกันตรงที่น้องไม่ต้องมีโจมตีเยอะๆนะครับแต่น้องเป็นตัวที่มีการบังคับแตกต่างเลยก็คือตัววิเวียนเนี่ย เราขี่ปุ๊บเราจบไม่ต้องไปกดอันติก็ได้แต่ว่าตัวมอร์กาน่าเราต้องกดอันตินะเพื่อผสมธาตุเพราะว่าในส่วนของสกิลอันติเมทของตัวมอร์กาน่าเนี่ยมันจะเป็นอมตะนะครับหรือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นตอนที่ใช้อันติตอนไล่จะไม่โดนนะครับดาเมจเนี่ย100%หรือก็คือลดดาเมจเนี่ย100%นะครับดังนั้นในช่วงนั้นน่ะ มันแบบเป็นการใช้อันติโดยที่แบบว่าไม่เจ็บตัวต้องพูดแบบนี้แล้วในช่วงที่มันไล่อันติเนี่ยมันจะผสมธาตุทำให้ในฝั่งเราเนี่ยได้รับการบูตคิแรงขึ้นนะครับและก็จะมีการบูตดาเมจไปในตัวอัตราคริกติง่ายนั่นเองคุณผู้ชมและทีนี้หัวใจหลักๆนะครับตัวละครมันเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับทีมอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้คุณผู้ชมก็อยากรู้เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เล่นมังกรแบบทุกตัวมันนะครับสามารถเล่นได้กับหลายมังกรเลยคือจะพูดง่ายๆว่าในตัวไหนที่มันมีในส่วนของการผสมธาตุได้หน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถเล่นตัวน้องได้แล้วเพราะว่าน้องต้องเป็นตัวที่ปล่อยอันติเป็นตัวแรกนะครับในการ PVE เนี่ยมันจะอยู่ในระดับ SS เลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวละครในการ PVP เนี่ยเขาจะมีการเน้นนะครับในส่วนของตัวซับดาเมจเนี่ย ให้ไปอยู่แบบในส่วนของเทียร์ระดับ SS เพราะว่าในหัวข้อหลักๆน้องเล่นได้ทุกทีมเพราะอะไรเพราะว่าเราเล่นเป็นมังกรน้ำนะครับแต่น้องเป็นมังกรไฟมังกรมืดนะพี่มันเล่นมังกรน้ำได้เหรอน้ำเนี่ยมันก็มีตัวละครที่มีการคอมโบแล้วได้ปฏิกิริยาธาตุหรือปฏิกิริยาเอลิเมนต์ได้เหมือนกันแค่มันผสมธาตุกันน้องก็ได้รับบัฟแล้วก็เอามาปล่อยคริปล่อยอะไรได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าถามความแบบเข้ากันแบบหลักๆเนี่ย ไอทีมไหนมาผสมได้ล่ะก็แน่นอนว่ามันไฟนะครับแต่ว่าถ้าไปเล่นกับทีมอื่นมันก็พอเล่นได้นะทีนี้ในทีมมืดน้องเล่นได้ผมจะแยกตรงนี้ไว้ให้ฟังนิดนึง
สำหรับการ PVE PVP ที่ผมพูดเนี่ยคือการแข่งขันนะครับก็คือการกับตีกับผู้เล่นทั่วไปอันนี้ก็เหมาะกับ PVP อะไรแบบนี้และในส่วนของการ PVE ก็จะเป็นโหมดผจญภัยเลยที่เราเนี่ยเล่นกับการดันด่านดันมังกรล้างดันอะไรแบบนี้หรือตีกับบอทเนี่ยมันจะเป็น PVE นั่นเองนะคุณผู้ชมและในส่วนของการเล่นตอนนี้ณปัจจุบันนะครับที่ผมศึกษามาหรือได้สำรวจมาเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเนี่ยตัวมังกรมืดหรือก็คือหอมืดเนี่ยมันจะยังคงเล่นยากเพราะว่าเราต้องรอตัวอาร์ทิมิสที่กำลังจะมาใช่ไหมแล้วในทีมมืดคุณผู้ชมหาตัวซับเนี่ยที่เป็นซับดาเมจได้ไหมมันมีตัวแค่อาร์ธานิสที่ไม่ได้ซับดาเมจนะครับมันมีแค่ตัวเดียวดังนั้นถ้าเรามีตัวของตัวมอร์กาน่าเราสามารถเอามาซับดาเมจเนี่ยในทีมมืดบวกกับตัวของหงไฟนะครับบวกกับตัวของอาร์ทิมิสเนี่ยได้มันก็จะทำให้ไอตัวพวกนั้นอ่ะเก่งยิ่งขึ้นดังนั้นหอมืดเล่นได้แน่นอนหรือทีมมืดเนี่ยตัวมอร์กาน่าเล่นได้แน่นอนและก็ทีมอื่นๆก็เหมือนกันนะครับมันก็จะเหมือนตัววิเวียนเนี่ยมันก็เอาไปเล่นกับได้หลายๆทีมเอาไปขี่หัวตัวอะไรก็ได้ที่เป็นดาเมจของทีมอื่นๆก็สามารถเล่นได้ในตรงนี้ใช้คล้ายๆกันอย่างเราเล่นเป็นทีมฟ้าแล้วไม่มีตัวบูสต์เนี่ยเราเอาน้องไปเล่นอ่ะคือแบบมันก็จะมีพวกสกิลอูดอะไรแบบนี้ที่สามารถผสมปฏิกิริยาธาตุอะไรได้เห็นปะคือมันเล่นได้แต่ว่ามันจะไม่เก่งเท่ากับไปเล่นการเล่นกับมังกรที่ตรงหลักๆของมันเลยอาจจะไม่เก่งเท่าเพราะว่าถ้าจะให้มันแบบเพียวๆอ่ะมันก็จะเหมือนกับตัวของวิเวียนที่มีข้อเสียเหมือนกันมันก็มีข้อเสียเหมือนกันหมดนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นมันมีข้อเสียอยู่แล้ววิเวียนขี่ทีมอื่นก็ได้ก็จริงนะแต่ว่าลองสังเกตดูนะฮะว่าสมมุติว่าถ้าผมเอาตัวของวิเวียนเนี่ยไปเล่นกับทีมอื่นเล่นได้ไหมเล่นได้นะพี่เล่นได้แน่นอนนะครับอย่างเราเอาวิเวียนเนี่ยไปเล่นเป็นทีมกระดูกนะครับนี่เอาวิเวียนเนี่ยมาทำการขี่นะครับในส่วนของตัวจริงดาเมจขึ้นไหมขึ้นแต่มันจะมีการเสียอย่างแน่นอนก็คือว่าตัววิเวียนไม่ได้รับบัฟมังกรที่เป็นการเพิ่มโจมตีนะครับและก็บัฟคำรามมังกรเนี่ยที่เป็นการเพิ่มป้องกันคู่ถามว่าป้องกันคู่ไม่ได้ใช้แน่นอนแต่การเพิ่มโจมตีถ้าเราลงไปปุ๊บอะมันได้ใช้เพราะว่าถ้ายิ่งตัววิเวียนนั้นมีพลังโจมตีเนี่ยมากเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าในลงไปในเกมมันได้บัฟคำรามมีการเพิ่มโจมตีมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นใช่ปะมันก็ทำให้เราขี่หัวไอตัวพวกนั้นน่ะแล้วแรงยิ่งขึ้นเข้าใจไหมมันจะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมดังนั้นวิเวียนมันยิ่งมีโจมตีเยอะยิ่งดีแต่ถ้าเราเอาไปเล่นกับมังกรไม่ตรงสายมันไม่ได้รับบัฟมังกรแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บูสต์ในส่วนของมังกรคำรามมีข้อเสียแค่ตรงนี้นะครับแต่ถามยังเล่นได้อยู่ไหมเล่นได้อยู่ตัวมอร์กาน่าเองก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเล่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นได้ถ้าเอามาเล่นกับทีมอื่นก็เล่นได้แค่ผสมปฏิกิริยาธาตุให้ฝั่งตรงข้ามหน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถให้น้องเปิดอันติได้แล้วนะครับแล้วก็น้องเนี่ยสามารถผสมธาตุด้วยตัวเองได้เหมือนกันแต่มันก็เล่นค่อนข้างยังไม่เต็มที่เหมือนเดิมแต่ถามว่าบัฟได้ไหมบัฟได้แน่นอนนะครับดังนั้นนี่แหละก็คือลองพิจารณาดูแต่ผมมองว่าตัวมอร์กาน่านี่เราควรจะทำไหมพี่คือถ้าผมเล่นทีมอื่นถ้าเราจะเล่นระยะยาวผมคิดว่ามอร์กาน่ายังไงก็ต้องทำนะครับอาจจะสัก1ดาวแดงเพื่อติดไว้ไม่เสียหายแบบตัววิเวียนที่เราไม่ได้เอาเลยพอเราจะใช้มันจริงๆเราไม่มีใช้นะครับเอาไว้อย่างน้อยๆติดให้มันได้สกินสัก1ดาวแดงก็ยังดีนะครับอันนี้ผมว่ามันต้องเก่งแน่เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยตัวของมอร์กาน่าเองนะครับก็เก่งมากเลยนะครับเขาก็พยายามและก็ยังนิยมปั้นกันสำหรับตัวมอร์กาน่าเนาะทีนี้ถ้าผมมีตัววิเวียนแล้วผมไม่เอามอร์กาน่าได้ไหมก็ได้นะถ้าจะประหยัดเพชรไว้นะครับแต่ว่าเนี่ยมันก็เหมือนมีตัวบูทแค่ตัวเดียวแต่ถ้าคุณเอามาเราก็สามารถเอาไปลงได้หลายๆทีมอย่างเราเล่น PVE เนี่ยตัวมอร์กาน่ามันเก่ง PVE เพราะว่ามันบัฟดาเมจนะครับคือสังเกตได้เลยว่าตัวไหนที่บัฟดาเมจได้มันจะเก่งใน PVE แบบมากๆนะครับนั้นเนี่ยถ้าผมมีมอร์กาน่าผมเอามอร์กาน่าเนี่ยมาบัฟทีมไฟแทนนะครับแล้วก็เอาตัวของวิเวียนเนี่ยไปทำการเล่นกับทีมแสงแบบเนี้ยมันก็ทำให้2ทีมเนี่ยเล่นง่ายยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับเวลาเราจะเล่น3ทีม3เราก็หาตัวให้มันต่อในอนาคตมันก็สามารถเล่นได้เข้าใจปะดังนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะก็สำหรับตัวมอร์กาน่านะครับผมมองว่าน้องเป็นตัวที่เก่งนะครับแต่ก็ต้องพิจารณาจากคนอื่นที่เขาทำกันก่อนว่าเราคุ้มค่าไหมถ้าเราจะลงทุนกับตัวที่ไม่ใช่ตัวดาเมจเนี่ยแต่ถ้าเราไม่อยากเสียหายก็1ดาวแดงอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เราไม่ได้บังคับกันนะ
แต่ผมกล้าบอกได้เลยว่าน้องเก่งแน่นอนถ้าน้องเป็นสายซับดาเมจแบบนี้เนี่ยยังไงตัวซับดาเมจนะครับถ้ามันมีมามันต้องเก่งแน่และมันเพิ่งเป็นตัวที่2ด้วยที่เป็นการซับดาเมจแบบเพียวๆนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันวันตัวมอร์กาน่าเข้าอีกทีหนึ่งเพราะว่าในตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วจริงๆนะผมเองก็คือแบบเล่นเงียบๆนะครับเล่นเงียบๆตลอดเลยคือยังเล่นนะแล้วก็เล่นหนักด้วยเหมือนเดิมนะครับเข้าวันหนึ่งหลายรอบมากแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะไม่รู้จะทำอะไรนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ